นะครับวันนี้ก็มากินตำกุ้งกันนะครับของสูตรของที่ร้านนะครับสดมากไม่สดมากนะครับอันนี้เป็นกุ้งนานะครับมาลุยกันเลยครับพริกสดผสมพริกแห้งนะครับพริกแห้งนะครับนี่ชอบเผ็ดใส่พริกแห้งไปนี่ครับช้อนนี้หายากข้าวคั่วนะครับท่านผู้ชมใส่ไปปลาร้าหอมเลยเชียวปลานะครับมันผงนัวนะครับน้ำมะนาวนะครับใส่ไปเริ่มหอมแล้วท่านผู้ชมต้นหอมผักชีอย่างนี้เลยครับบ้านๆเลยลงไป
เรียบร้อยครับผม